วัสดีครับมาถึง EP ที่ 57 นี้แล้วนะครับผมใน EP นี้เดี๋ยวเราจะมาใช้เทคนิคทำตัวหนังสือซ้อนทับกันนะครับแบบนี้นะครับผมว่าแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับผมเริ่มแรกนะครับเราทำการโดยการพิมพ์ตัวหนังสือนะครับผมไปที่เครื่องมือ Type Tool นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความของเราลงไปข้อความอะไรก็ได้นะครับจากนั้นก็ทำการ create outline นะครับผมไปที่คำสั่ง create outline นะครับเมื่อเรา create outline เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ ungroup เขานะครับตอนนี้ตัวหนังสือทุกตัวแยกกันแล้วนะครับผมพอ ungroup เรียบร้อยเนี่ยเราจะเริ่มจะขยับตัวหนังสือนะครับเปลี่ยนสีก่อนก็ได้นะครับไปที่เปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้นะครับใช้เป็นแบบ gradient นะครับคราวนี้เราก็เริ่มเลื่อนซ้อนทับตัวหนังสือไปนะครับเป็นไงครับเหมือนเขาจะค่อยๆหายไปเลยใช่ไหมครับผมหรือถ้าเกิดไม่ชอบนี้ก็กลับเป็น90เหมือนเดิมก็ได้ครับไม่ใช่ต้องเป็น0ครับแล้วก็ใส่แบ็กกราวด์เป็นแบ็กกราวด์สีดำไปแทนเป็นไงครับเหมือนเขาค่อยโผล่มาจากพื้นหลังมาจากด้านหลังของตัวหนังสือที่ทับเขาไว้อยู่นะครับไม่ยากใช่ไหมครับผมสำหรับวิธีการทำตัวหนังสือทับซ้อนอย่างนี้ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นจะมาทำพวกภาพอะไรกันนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ